ดีครับอยู่กับบ้านถนนพรามเตอร์นะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ FC ทุกคนนะครับวันนี้เรามาเก็บไฟอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศด้านบนให้ดูนะครับเราจะมารีวิว GoproMax ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ